รู้แน่ชัดว่าถิ่นกำเนิดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่รู้แต่เพียงว่าพบมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแถบร้อนชื้นอย่างบ้านเราและบางชนิดยังเป็นพืชถิ่นเดียวที่พบได้ในประเทศไทยเท่านั้นแต่คนไทยน้อยคนนักที่จะให้ความสนใจและรู้จักพืชชนิดนี้อย่างลึกซึ้งบางก็เห็นเป็นเพียงพืชพันธุ์ที่มีรูปร่างสวยงามแปลกตาแต่ไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือความสำคัญอย่างไรจนทำให้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากป่าและแหล่งธรรมชาติในบ้านเราเต็มทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองตกหลุมรักต้นไม้หน้าตาประหลาดอย่างต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่มารู้ตัวอีกทีผมก็หลงไหลความมหัศจรรย์ของพันไม้ชนิดนี้จนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วสาเหตุที่ผมชอบต้นมะข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมันเริ่มจากว่าเรารู้สึกถึงความแปลกความแตกต่างจากพืชชนิดอื่นๆนะครับตอนสมัยเด็กๆเนี่ยผมได้เรียนในเรื่องของพืชกินแมลงหรือมะข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยในหนังสือแต่เราก็ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะครับไม่เคยเห็นต้นไม้ของมันจริงๆพอหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผ่านเวลาไปเราโตขึ้นเนี่ยเราได้เจอต้นมะข้าวหม้อแกงลิงในตลาดผมก็เลยสนใจแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงแล้วก็เริ่มศึกษามันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลายคนคิดว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นเพียงพันไม้รูปทรงสวยงามแปลกตาแต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่ามันคือต้นไม้ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อระบบนิเวศสำหรับในเรื่องของความสำคัญต่อระบบนิเวศเนี่ยผมมองว่าต้นมะข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยเป็นหนึ่งในห่วงโซ่อาหารนะครับมันเหมือนกับสัตว์กินเนื้อชนิดหนึ่งแต่ว่ามันเป็นพืชที่กินเนื้อนะครับเพราะนั้นถ้ามันไม่มีพืชอย่างนี้อยู่ในธรรมชาตินะครับแมลงหรือสัตว์ที่จะต้องเป็นเหยื่อของมันเนี่ยก็จะมีปริมาณมากขึ้นแล้วก็อาจจะไปรบกวนระบบนิเวศอื่นๆนะครับก็คือไปกัดกินพืชหรือต้นไม้อื่นๆรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรก็อาจจะโดนแมลงต่างๆเหล่านี้รบกวนได้เช่นเดียวกันนะครับในสำหรับประโยชน์กับมนุษย์เนี่ยหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมีประโยชน์กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับในตำราแพทย์แผนไทยเนี่ยมีบอกเอาไว้ว่าน้ำที่อยู่ในหม้อของหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยสามารถเอามาหยอดหูแก้หูน้ำหนวกหรือว่าหยอดตาแก้โรคตาแดงได้นะครับนอกนั้นแล้วคนทางภาคใต้นะครับโดยเฉพาะคนทางภาคใต้เนี่ยเอาหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมาประกอบอาหารนะครับเป็นขนมหวานไว้รับประทานยามว่างด้วยเพราะนั้นมันมีประโยชน์ทั้งต่อระบบนิเวศแล้วก็ต่อคนไทยด้วยครับต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นพันไม้ที่มีลักษณะพิเศษคือมีกรวยดักแมลงซึ่งรูปทรงคล้ายหม้อและมีฝาปิดกรวยนี้เป็นส่วนหนึ่งของใบที่ห้อยลงมาเป็นอวัยวะพิเศษที่มีไว้สำหรับจับแมลงกินเป็นอาหารถึงแม้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะสร้างอาหารเองได้ด้วยการสังเคราะห์แสงแต่จะแตกต่างจากพืชชนิดอื่นตรงที่มีการดูดซึมธาตุอาหารด้วยวิธีดักจับแมลงและย่อยสลายผ่านกระบวนการทางเคมีมันสามารถปรับตัวเพื่อความอยู่รอดได้ในสภาพดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์หรือขาดธาตุไนโตรเจนด้วยการกินแมลงซึ่งมีกรดอะมิโนในรูปของโปรตีนเข้าไปเมื่อกรดอะมิโนสลายตัวก็จะให้ธาตุไนโตรเจนที่พืชต้องการครับหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นตัวอย่างพืชกินแมลงที่มีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับพวกมันสามารถปรับเปลี่ยนสีสันให้สะดุดตาหรือผลิตกลิ่นและสร้างต่อมน้ำหวานเพื่อล่อแมลงให้เข้ามาติดกับดักได้เมื่อมีแมลงหลงเข้ามาพื้นผิวด้านบนซึ่งมีขี้ผึ้งฉาบไว้จะทำให้เหยื่อลื่นตกลงมาได้ง่ายจากนั้นก็จะถูกย่อยสลายกลายเป็นอาหารในที่สุดครับจากความสนใจเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี้เองทำให้ผมได้มีโอกาสรู้จักกับมิสเตอร์ชอนเมทส์ชาวสหรัฐอเมริกาที่มาอยู่เมืองไทยนานถึง18 ปีและมีความสนใจศึกษาหม้อข้าวหม้อแกงลิงอย่างจริงจังจนถึงกับตั้งมูลนิธิเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์สายพันธุ์ในเมืองไทย
เมื่อประมาณ5ปีที่แล้วนะครับผมได้เจอกับเพื่อนซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาศึกษาเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงในประเทศไทยผมก็รู้สึกว่าในณเวลานั้นเนี่ยคนไทยไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของการศึกษาความรู้หรือการสำรวจเลยแต่คนต่างชาติซึ่งเขาไม่ใช่เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทางธรรมชาติตัวนี้เนี่ยเขากลับสนใจมากกว่านะครับผมก็เลยติดต่อเขาแล้วก็ร่วมเดินทางศึกษากับเขานะครับทุกๆปีที่เขามานะฮะเราก็ร่วมเดินทางไปตามส่วนต่างๆของประเทศไทยนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ออกไปต่างประเทศนะครับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนามแล้วก็ศึกษาเจอความหลากหลายต่างๆนะครับได้เจอพันธุ์ใหม่ๆอีกหลายๆพันธุ์ Every time I've been here in the past, there's been lots of plants in this area, but this time it looks like there's been so many poached, it's hard to find any. Where do you want to go to first to try to check? พี่เล็กเราจะไปดูตรงไหนดีครั้งที่แล้วมานี่มันเยอะเลยนะตรงบริเวณเนี้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหาไม่ค่อยได้อะตรงไหนที่ยังมีอยู่เยอะอยู่ที่เราลงมาตะเกียจะมีร่องรอยของการขุดของชาวบ้านเขาขุดไปขายเราก็ไม่รู้ว่าเขาลงมาเอาเมื่อไหร่แต่ก็ตอนนี้ก็ยังพอมีให้เราดูบ้างแถวรอบแถวเนี้ยแถวนี้ก็รอบเนี้ยก็ยังพอมีเหลือให้ดูอยู่งั้นเราไปตรงไหนก่อนดีก็เนี่ยก็บริเวณนี้แหละตรงนี้นะเนี่ยแถวไหน นี้ตรงไหนทางนี้ป่ะใช่ทางนี้โอเคไปที่นี่ใช่ไหมโอเค let's go see โอเคหลังจากที่ผมได้รู้จักกับมิสเตอร์ชอนเราก็ได้ทำการลงพื้นที่สำรวจต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมากขึ้นจากเดิมที่เคยสำรวจคนเดียวตอนนี้ก็มีเพื่อนคู่คิดที่คอยให้คำปรึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน Let me take a picture. โอเคเราได้เจอโกลโบซ่าแล้วนะต่อไปเราจะไปดูไหนกันต่อครั้งนี้เราลงพื้นที่สำรวจกันที่จังหวัดพังงาครับโดยมีคนในพื้นที่อย่างลุงเล็กเป็นหนึ่งในทีมร่วมสำรวจกับเราด้วยการมาในวันนี้เราต้องการค้นหาสายพันธุ์ใหม่ๆโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่กำลังจะสูญหายไปในโลกนี้มีหม้อข้าวหม้อแกงลิงอยู่ประมาณ140ชนิดนะครับแต่เฉพาะที่พบในประเทศไทยนะครับณปัจจุบันเท่าที่มีการได้จำแนกพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับมีการตีพิมพ์แล้วเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน13ชนิดตัวที่พบมากที่สุดเลยก็คือมิราบิลิสซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่พบได้เยอะที่สุดนะครับทางต่างประเทศเนี่ยไกลที่สุดก็คือทางตอนใต้ของจีนนะครับทางใต้เนี่ยลงไปถึงประเทศออสเตรเลียนะครับทางตอนเหนือนะครับในประเทศไทยเองก็พบตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปางนะครับทางภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึงนราธิวาสอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นชนิดที่พบแห่งเดียวในประเทศไทยณปัจจุบันเท่าที่ทราบนะครับก็คือช้างนะครับชื่อของมันเนี่ยบ่งบอกว่ามันอยู่ที่เกาะช้างจังหวัดตราดนะครับนี่ก็คือเป็นพันธุ์จากทางภาคตะวันออกนะฮะและที่เหลือเกือบทั้งหมดจะอยู่ในภาคใต้นะครับตัวที่พบทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับทางภาคใต้เนี่ยนอกจากมิราบิลิสวาไรตี้มิราบิลิสแล้วจะมีแอมพูลาเรียนะครับซึ่งพบตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงไปจนถึงประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วก็ยังมีบางชนิดซึ่งเป็นชนิดที่พบเฉพาะในประเทศไทยนะครับอยู่ในจังหวัดทางภาคใต้เริ่มตั้งแต่สุราเทนซิสนะครับณปัจจุบันเป็นชนิดที่พบแห่งเดียวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแห่งเดียวในโลกด้วยนะครับซึ่งเป็นชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากเพราะว่าเท่าที่สำรวจในปัจจุบันเนี่ยพบในพื้นที่บริเวณเดียวซึ่งไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ถูกคุกคามจากการทำการเกษตรรอบข้างแล้วก็การปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีหลายชนิดในประเทศไทยและบางชนิดกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปแต่บางชนิดก็เป็นพืชถิ่นเดียวที่พบที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้นค
คือถ้าหมดไปจากพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะไม่เหลือพืชชนิดนี้อีกเลยครับ Nepenthes are a very interesting carnivorous plant, or a plant that eats meat. These plants have evolved over the last 30 to 50 million years to become carnivores. We believe they've done this because they're very slow growing, and in order to escape the competition of other faster growing plants, they've evolved this method of getting their nutrients from insects they catch. This allows them to grow in areas where the soils are very nutrient deficient, thereby not having so much competition from other plants. There's a lot of interesting developments in these plants that we don't find in almost any other plant species. This is mostly why I'm so interested in studying these plants. สำหรับชนิดที่พบมากในประเทศไทยคือเขนงนายพรานพบได้ในที่แฉะมีน้ำขังทั่วๆไปขึ้นได้ง่ายในที่ชื้นจึงนิยมนำมาปลูกประดับตามสวนต่างๆ These are Nepenthes ampullaria. This is quite an interesting species in that we believe this species is moving away from being a carnivorous plant and in towards becoming a vegetarian. Part of the reason we believe this is, as you remember, most pitchers have a lid that closes over the mouth of the pitcher to keep rainwater from diluting the pitcher fluids. But Nepenthes ampullaria, the pitcher lid is formed all the way back and is always leaving this totally exposed to rainwater. We think that this has happened because this plant has evolved from growing in the forest to a point where it catches detritus falling from the canopy and it composts that rather than trying to attract insects that it would live off of like a normal Nepenthes. สายพันธุ์ที่หายากเมื่อ 15 ปีก่อนที่เคยพบว่ามีประมาณ 200 ต้นปัจจุบันคาดว่าเหลือไม่ถึง 50 ต้นแล้วสาเหตุมาจากการถางทำลายป่าบ้างก็เก็บไปขายเพราะคนในพื้นที่ยังไม่ค่อยรู้ถึงความสำคัญของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมากนักจึงทำให้จำนวนค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆอาจเพราะเป็นพันธุ์พืชที่สวยงามแปลกตาจึงไม่แปลกที่มันจะถูกนำออกจากป่าอยู่เรื่อยๆจนบางชนิดเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วเพราะปริมาณการเกิดใหม่ทดแทนไม่สมดุลกับปริมาณที่ถูกนำออกไปเมื่อหม้อข้าวหม้อแกงลิงออกไปสู่สภาพแวดล้อมใหม่มันจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้และตายไปในที่สุดครับเพราะความอยู่รอดยากในสภาพแวดล้อมนี้เองที่ทำให้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงถูกขึ้นบัญชีว่าใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วล่ะครับและนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มิสเตอร์ชอนเริ่มที่จะทดลองขยายพันธุ์ด้วยตัวเองเพื่อให้ได้พันธุ์แท้ดั้งเดิมให้ยังคงอยู่ในประเทศไทยครับมิสเตอร์ชอนเพื่อนชาวต่างประเทศคนนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมมากมายครับถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนไทยแต่กลับอุทิศตัวเพื่อการอนุรักษ์สายพันธุ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงในเมืองไทยอย่างจริงจังโดยทำในนามของมูลนิธิที่ไม่แสวงหาผลกำไร I first saw these plants about 10, 12 years ago, and I was living in Thailand, and one of my friends was growing one of these, and I was amazed at the plant. I'd never seen a carnivorous plant before. So I asked if I could have a cutting from the plant, started raising them, and that's how it all started. I would think about 10 years now. I've always worked with plants for most of my life, but I first saw these when I moved to Thailand. มูลนิธิอนุรักษ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงของมิสเตอร์ชอนอยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่นี่เป็นทั้งห้องทดลองห้องเพาะเลี้ยงและยังเป็นห้องเรียนเพื่อศึกษาและทำความรู้จัก
กับเจ้าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงให้มากขึ้นด้วย These are seeds that I planted about 7 months ago, and this is a critically endangered species of Nepenthes from here in Suratani province. I'm transplanting the young seedlings into this tray, which is the dirt from the land where these plants originally grew up. I'm planting about 105 of them to each tray. Then they will stay in these trays for about 3 to 4 months before they get transplanted to the next size. ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยกัน3วิธีครับคือการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและวิธีปักชำซึ่งวิธีการปักชำนี้ถือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันให้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงไม่สูญพันธุ์อย่างยั่งยืนครับ Okay, I'm going to transplant these seedlings from the germination box into this 105 cell tray. It can be pretty difficult to understand just how little pressure you have to use in picking up the seedling. You don't want to crush the roots. I'm going to poke a small hole with the pencil, and then I'm going to very gently place the entire root structure into that hole and very carefully release it without moving the plant too much and pack some of the soil mix around the seedling so that the roots are buried and in full contact with the media. Okay, now to help the plants settle into this soil, I'm going to lightly mist them with very fine mist, not enough to knock them over. We're just trying to get the top surface of the soil wet and the soil around the roots to settle into the hole that the plant was planted in. The outer edge of the tray will dry out first, so I'm going to water the outside edge a little bit more than the rest of the tray. เรื่องความชื้นในการเพาะเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญครับเพราะถ้าความชื้นไม่เพียงพอแล้วต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะไม่ติดหม้อในขณะเดียวกันความชื้นสูงก็จะมาพร้อมกับของแถมอย่างเชื้อราผู้เลี้ยงจึงจำเป็นต้องระวังเรื่องเชื้อราและโรคต่างๆที่มาพร้อมกับความชื้นด้วยครับ Okay, now I'm going to put 2 tags into each tray. In case one gets blown out by the water and we lose it, at least the other one will be in there and we'll always know what these plants were. This plastic bag will help keep the humidity levels very high on the seedlings, which otherwise might dry out and die in the initial change from coming inside a closed box where they germinated to the open environment. So now this will keep the humidity levels high enough that the plants will be okay, and in about 2 weeks or 3 weeks, we'll open the bag partway, let the humidity levels drop a little bit, then the next week we'll open it completely, and a week following that we'll remove the tray from the bag. การรดน้ำหม้อข้าวหม้อแกงลิงควรรดในตอนเช้า1 ครั้งเป็นอย่างน้อยการให้น้ำขึ้นอยู่กับการใช้ส่วนผสมของเครื่องปลูกของแต่ละที่ด้วยหากรดน้ำในช่วงเช้าเยอะช่วงเย็นอาจรดน้อยหน่อยเพียงเพิ่มความชื้นเท่านั้นก็พอครับแสงแดดเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงส่วนใหญ่ควรจะได้รับแสงผ่านแสลน 50% นานประมาณ6 ชั่วโมงแต่ก็ยังมีตัวแปรอื่นๆอีกซึ่งผู้เลี้ยงต้องคอยสังเกตแต่ละพันธุ์ว่าชอบสภาพแวดล้อมแตกต่างกันอย่างไรบางต้นชอบแดดจัดบางต้นก็ชอบแดดอ่อนบางต้นชอบแขวนบางต้นก็ชอบวางกับพื้นครับการเพาะเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่ายากแล้วแต่การจะเลี้ยงต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงให้อยู่รอดได้ยิ่งยากกว่ามากครับ
พวกเราพบว่าถึงแม้ขั้นตอนการเพาะเลี้ยงจะทำได้ดีแต่การค้นหาและอนุรักษ์ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงก็ยังเป็นเรื่องที่ยังน่าวิตกอยู่ Well, scientists estimate that we're losing the world's biodiversity at a rate of about one species every 20 minutes. There's several species in this country that are just on the brink of extinction, and we need to do something about it pretty quickly. หลังจากที่ผมได้สำรวจนะครับแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่พบในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาให้การศึกษากับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็อนุรักษ์สายพันธุ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงมุ่งมั่นที่จะค้นหาและให้ความรู้กับคนในพื้นที่รวมทั้งเยาวชนในการร่วมมือกันศึกษาอนุรักษ์พันธุ์พืชมหัศจรรย์อย่างต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเพื่อให้คงอยู่ในประเทศไทยต่อไปโดยมีการนำไปสอนเด็กๆตามโรงเรียนต่างๆให้ได้ทดลองเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์และทำโครงงานวิทยาศาสตร์เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆไปพร้อมๆกันครับ Well, we work in programs of research and conservation to study these plants and learn about them, but that's not enough. We need to change attitudes, so we work in education, particularly with students in Thailand schools. We've joined forces with the National Science and Technology Development Agency, Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindorn's ICT programs, and those of Sirindorn Science Home, to create a whole series of programs that expose students to the dangers of biodiversity loss and learn how to help solve these problems. We hope that by working with these children, we're also working to create Thailand's future scientists that will be able to solve these problems. แม้ในหนังสือแบบเรียนวิทยาศาสตร์จะมีชื่อหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่าเป็นพืชที่สามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่ทุรกันดารและขาดแคลนสารอาหารแต่น้อยคนนักที่จะเคยเห็นต้นของมันจริงๆในธรรมชาติทั้งที่เป็นพืชที่บอกว่ามีแพร่กระจายอยู่ทั่วไปในประเทศไทยผู้ใหญ่บางคนจดจำได้แต่เพียงว่าสมัยเด็กๆคุณตาคุณยายมักชอบใช้ให้ไปเก็บหม้อข้าวหม้อแกงลิงมาล้างให้สะอาดแล้วนำมากรอกข้าวเหนียวใส่กะทิและน้ำตาลมานึ่งรับประทานเหมือนกับข้าวต้มมัดหากเรายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอนาคตเด็กไทยคงรู้จักต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงแต่ในหนังสือและรูปภาพเท่านั้นครับ I think I find these plants important because they've made an evolutionary left turn along the way. Whereas most plants just live off sunlight and the minerals in the water and the minerals in their soil, these plants took a left turn in their evolution and decided they were going to find another way to survive. And in the process, they've survived doing that. Whereas most evolutionary experiments fail, these guys have done great for over 50 million years now. And it's only because of us human beings right now that we're losing them. So I feel like I want to try to make a difference to stop that. ที่ผ่านมาเราได้ดำเนินโครงการร่วมกับทางสวทช.กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับจัดค่ายวิทยาศาสตร์ในจังหวัดพิษณุโลกในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ในปีนี้เราจะดำเนินโครงการต่อไปในพื้นที่จังหวัดที่มีหม้อข้าวหม้อแกงลิงเกิดอยู่เพื่อให้เด็กๆนะครับซึ่งเป็นอนาคตของชาติเนี่ยได้ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ดูแลหม้อข้าวหม้อแกงลิงให้เป็นสมบัติของชาติต่อไปในอนาคตครับผมหวังแต่เพียงว่าจุดหมายปลายทางข้างหน้าที่เราจะเดินทางไปสำรวจเราจะได้เห็นดอกและยอดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่ขึ้นสูงมาจากพงหญ้าเห็นพวกมันขึ้นอยู่บนผืนป่าในธรรมชาติจริงๆเราคงมีโอกาสได้เห็นจำนวนประชากรของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่เพิ่มขึ้นโดยไม่ถูกรบกวนทำลายผมหวังให้เป็นแบบนั้นจริงๆครับ